สวัสดีค่ะวันนี้มายั่วน้ำลายกันด้วยหอยแครงลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแล้วก็มีหอมเจียวค่ะหอมเจียวเมื่อกี้นี่เลยโรยไปแบบนี้เลยค่ะมันหอมดีค่ะแล้วก็กรอบด้วยแกะแล้วค่ะไม่ต้องมาเสียเวลาแกะอีกราดน้ำจิ้มไปแบบนี้น้ำจิ้มข้นมากเยอะด้วยอืมเจียวอืมอร่อยมากอืมอืมอืมหยิบยากวางตรงนี้ ก็ใบใหญ่มากอืมอืมอืมน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะอืมว้าน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยราดไปแบบนี้เลยค่ะนี่เลยว้าอืม
อืมเป็นเน้นๆเลยค่ะอร่อยอ่ะอืมอืมโตๆเลยโตทุกคำว้าวอืมร่วงอืมอืมจบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย